พอผ่านสงกรานต์แล้วก็สงสารลิเก ทำไมอ่ะ ฝนก็มาเทท้าโถมที่อื่นเล่นไม่ได้ เพราะมันตกโคมโคม แต่ที่นี่มีโดมกันเสียดาย ถ้าหากเวทีไปตั้งที่กลางลานป่านนี้ก็กลับบ้านกันสบาย กลับ เดี๋ ไป ยว ไหน เดี๋ยว อ่ะ จะรีบกลับไปไหนแล้วบ้านเราอยู่แค่นี้ ขอบคุณพี่สองขอบคุณ ถ้าเวทีไปตั้งกลางลาน อ๋อ